สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่บน iPhone นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับปิดเจ้าตัวปรับแสงอัตโนมัติบนหน้าจอของเราออกนะครับหรือ Auto Brightness นั่นเองนะครับวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลยอย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยหาเจ้าการตั้งค่าหรือ Setting นะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองให้กดลงไปได้เลยครับผมจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับผมให้หาตรงนี้ครับการช่วยการเข้าถึงตรงนี้ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหรือ accessibility นะครับจิ้มลงไป1ทีจากนั้นให้ไปที่จอภาพและขนาดข้อความนะครับหรือ display and text size นะครับที่เป็นรูปตัว A 2ตัวและในหน้านี้ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาทางด้านล่างสุดเลยครับผมมันจะมีเมนูหนึ่งชื่อว่าปรับความสว่างอัตโนมัตินะครับหรือ auto brightness ตรงนี้ให้เพื่อนๆกดไปที่ทางด้านหลังได้เลยให้จากสีเขียวๆให้ขึ้นเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับจากนั้นก็ปิดหน้านี้แล้วออกไปใช้งานได้ตามปกติเลยครับผมเพียงเท่านี้นะครับเราก็ปิดฟังก์ชันการปรับแสงอัตโนมัติบน iPhone เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ